ที่น้ำตกพิวนี่ก็จะมีกิ้งก่ายักษ์ด้วยนะครับวันนี้เราโชคดีนะครับเดินลงมาเห็นนะครับถ้านักท่องเที่ยวมากันเยอะๆก็คิดว่าเขาก็น่าจะหลบมาครับแต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับเห็นไหมครับตรงที่เจอกิ้งก่ายักษ์นะครับก็ถัดจากรูปปั้นกิ้งก่ายักษ์นะครับเดินเข้ามาคือตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ข้างล่าง